ในหนังสือพุทธศาสนาสุวรรณภูมิปกรณ์มีเรื่องราวที่สำคัญบางสิ่งบางอย่างที่หลวงปู่อ่ำได้เล่าสอดแทรกไว้ภายในหนังสือที่มีความหนาถึง733หน้าบางท่านอาจจะอ่านแล้วไม่พบเรื่องราวดังกล่าวนี้หรือบางท่านอาจจะอ่านพบแต่ไม่เข้าใจและเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนจึงจำเป็นต้องถ่ายทอดด้วยความระมัดระวังหลวงปู่อ่ำท่านได้อธิบายภาพรวมของโลกพระพุทธศาสนาไว้ในหนังสือเล่มนี้คำว่าพุทธศาสนาเป็นคำขึ้นต้นของชื่อหนังสือดังนั้นพระพุทธศาสนาคือหัวใจหลักของเนื้อความทั้งหมดคำว่าสุวรรณภูมิหมายถึงประเทศไทยเมืองแมนเมืองแถนและทุกๆชื่อที่หมายถึงประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและคำว่าปกรณ์แปลว่าคัมภีร์ตำราหรือหนังสือรวมความได้ว่าพุทธศาสนาสุวรรณภูมิปกรณ์คือคัมภีร์พุทธศาสนาในดินแดนประเทศไทยหนังสือบอกเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของพระโพธิสัตว์ซึ่งทำให้เรามองเห็นจักรวาลของพระพุทธศาสนาได้มากกว่าคำกล่าวของปุถุชนคนทั่วไปหนังสือได้บอกเล่าที่มาที่ไปของประเทศไทยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการถือกำเนิดของชนเผ่าไทยดินแดนแห่งนี้ได้ถูกกำหนดขึ้นมาโดยเหล่าทวยเทพให้เป็นดินแดนที่สืบทอดพระพุทธศาสนาและเป็นประตูของโลกนี้ที่จะเปิดทางให้มนุษย์ก้าวพ้นวัฏฏะสงสารของการเกิดใหม่ดังนั้นเหล่าเทพพรหมเทวาจึงต้องการรักษาประตูนี้ไว้ท่านจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ประตูแห่งนี้ถูกปิดลงก่อนเวลาอันควรและหลวงปู่อ่ำคือหนึ่งในผู้ที่รับหน้าที่คอยประคับประคองเพื่อให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้จนครบวาระหลวงปู่อ่ำท่านเขียนเล่าว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2493 พระภิกษุองค์หนึ่งท่านได้วิชาสางไสยซึ่งมีฟ้าทั้งหลาย16ชั้นฟ้า15ชั้นดินยอดสุด16ชั้นฟ้าเป็นร่างแสง6สีแสงคือภควพรหมและต่ำสุด15ชั้นดินเป็นร่างแสงขุนตายคือมัจจุราชเมื่อพระภิกษุองค์นั้นได้พลังแสงวิญญาณรูปหลวงปู่อ่ำท่านเรียกพระภิกษุองค์นั้นว่าองค์จึงขออนุญาตใช้คำว่าองค์ตามที่ท่านเรียกเมื่อท่านได้พลังแสงวิญญาณรูปหรือทิพยกายแล้วท่านก็เกิดความคิดจะลองดูว่าทำอะไรได้บ้างเพราะเรียนบารมี10มาแล้วเมตตาตัวนี้เป็นตัวให้คิดถึงองค์หญิงองค์หนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเมื่อเป็นมนุษย์ก็ดีมีศีลมีธรรมถึงทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาแต่ผู้ได้รับเกิดรักถึงกับยอมสละชีวิตองค์หญิงต้องมีอันถูกทรมานจนตายทุกคนต่างเหยียดหยามเห็นว่านี่คงไม่มีใครคิดถึงเลยคำว่าไม่มีใครคิดถึงเลยหมายถึงไม่มีผู้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยจิตที่เต็มไปด้วยความเปี่ยมเมตตาจึงปรารถนาจะช่วยสงเคราะห์ให้พ้นจากทุกภัยขออธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจอย่างนี้ว่าถ้าท่านปฏิบัติธรรมได้จนถึงจุดหนึ่งจนสามารถไปได้ถึง16ชั้นฟ้าและ15ชั้นดินแล้วสิ่งแรกที่ท่านจะคิดถึงก็คือผู้ที่เป็นญาติหรือมีความเกี่ยวข้องกับเรามาไม่ว่าจะพบไหนชาติไหนก็ตามหากท่านเหล่านั้นตกอยู่ในความทุกข์เช่นกำลังรับผลกรรมอยู่ในเมืองนรกเป็นต้นด้วยจิตที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาจะทำให้เราคิดถึงท่านเหล่านั้นและหาหนทางที่จะช่วยให้ท่านเหล่านั้นได้หลุดพ้นจากบ่วงทุกข์ซึ่งจากประสบการณ์และสิ่งที่ได้ยินมาเราจะสามารถช่วยญาติของเราได้เฉพาะกรณีที่ญาติของเรายังอยู่ในขั้นรอการตัดสินซึ่งสำหรับท่านใดที่ผ่านการตัดสินไปแล้วว่าให้ต้องลงไปรับโทษในเมืองนรกและถูกส่งลงขุมนรกไปแล้วจะไม่สามารถช่วยเหลือใดๆได้และแม้ญาติจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ก็ตามไม่อาจจะรับผลบุญนั้นได้เลยจนกว่าจะพ้นโทษจากขุมนรกดังนั้นสำหรับท่านผู้ที่รู้ความในข้อนี้เวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วท่านผู้ที่มีความฉลาดก็จะฝากบุญนั้นไว้กับพญายมราชซึ่งหากญาติของเรายังต้องรับโทษในขุมนรกบุญในส่วนที่อุทิศไปให้นี้จะไม่ได้รับต่อเมื่อพ้นโทษจากขุมนรกแล้วท่านพญายมราชก็จะบอกให้กับญาติของเราระลึกถึงและอนุโมทนาบุญตามที่เราได้อธิษฐานจิตฝากบุญนี้ไว้กับท่านพระยายม
ทั้งนี้ก็ด้วยความไม่ประมาทเพราะศีลห้าข้อนั้นขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ต้องไปรับกรรมในเมืองนรกซึ่งถ้าเราไม่มั่นใจในศีลของญาติผู้ล่วงลับการฝากบุญที่อุทิศนั้นไว้กับท่านพญายมราชจึงน่าจะเป็นหลักประกันชั้นดีว่าถึงอย่างไรเสียญาติของเราก็ต้องได้รับผลบุญนั้นแน่นอนย้อนกลับมาที่เรื่องราวของภิกษุสางไสยท่านเจอโจทย์ที่ยากกว่านั้นมากทั้งนี้เพราะองค์หญิงท่านนั้นท่านตกนรกไปแล้วเท่าที่ทราบมายังไม่เคยมีใครสามารถจะช่วยเหลือดวงวิญญาณที่กำลังรับกรรมในผลของนรกได้ดังนั้นภิกษุสางไสยองค์นี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนภิกษุสางไสยนี้เมื่อตรวจดูแล้วเห็นว่าไม่มีญาติท่านใดเลยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านจึงให้ร่างสางไสยเป็นภิกษุเพศไปหาขุนตายเมื่อสอบถามถึงได้ฟังว่ายังอยู่จึงพากันไปหาคำว่ายังอยู่ที่หลวงปู่อ่ำพูดถึงหมายถึงยังอยู่ในเมืองนรกภาพที่ภิกษุสางไสยได้พบก็คือซากผีนอนหงายแขนขากลางมีผืนเหล็กตรึงข้อแน่นกับพื้นมีรูปชายซ้อนอยู่พอชายนั้นถูกต้องที่ตรงไหนก็เกิดไฟลวกไหม้พองซากนั้นร้องครวญครางท่านว่าไฟราคะพอถูกกอดก็จะเกิดเป็นบาดแผลเลือดออกเป็นไฟลุกและถูกเผาไหม้จนหมดจนเหลือแต่กองเท่าแล้วค่อยๆเรือนขึ้นเป็นร่างขึ้นชัดเจนอีกครั้งปรากฏเป็นหญิงสาวใหญ่ใบหน้ารูปไข่ลูกตาคมดำผิวขาวค่อนข้างเหลืองนั่งพับเพียบคราวแรกเปลือยกายแล้วมีแสงแบบผ้ามาคล้องเป็นเสื้อผ้าจากนั้นมีชายหนุ่มรูปสวยเดินเข้ามาคุยด้วยกับภิกษุสางไสยท่านว่าเมื่อก่อนเป็นตอนล่วงแล้วนำมาให้เห็นตอนนี้เป็นตอนที่แท้เมื่อสามท่านว่าให้รู้เอาเองเจ้ารูปนิมิตกรรมนั้นนั่งฌานคุยให้เพลินให้รักแล้วผลักให้นอนหงายมือเท้ากลางออกมีผืนเหล็กขึ้นมามัดตรึงข้อมือข้อเท้าแน่นกับพื้นท่านบอกว่าไม่ใช่มีเพียงคนนี้มีอีกมากมายก็เห็นและบอกชื่อตลอดบอกว่าไม่มีใครจะพบได้นอกจากพวกเดียวกันเพราะเป็นสถานที่โดยเฉพาะสางไสยภิกขุโต้แย้งว่าไม่ใช่พวกเขาท่านก็ตอบมาว่าชาตินี้ไม่เป็นประมาณชาติที่แล้วมาต่างหากดวงวิญญาณที่รับโทษนี้คอยรอให้มาช่วยนานแล้วจึงถึงโอกาสที่ท่านนึกได้เป็นหน้าที่ของพระเมื่อสางไสยภิกขุเพ่งดูท่านที่มาพูดคุยด้วยนี้หน้าของท่านเหมือนรูปที่สะพานพระพุทธยอดฟ้าจึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งพระการหรือพระมหาการครู่หนึ่งท่านนั้นก็กลับมาหน้าสวยเหมือนเดิมตรงนี้หมายความว่าชายหนุ่มรูปหน้าสวยหรือเทพหน้าสวยที่ปรากฏกายมาคุยด้วยกับภิกขุสางไสยนั้นท่านได้แสดงรูปร่างให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วท่านคือพระมหาการจากนั้นก็กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปสวยเหมือนเดิมท่านบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมาทำงานในนามยุติธรรมราชเมื่อถึงคราวจะต้องช่วยองค์หญิงสางไสยภิกขุยืนนิ่งไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไรเมื่อหันไปถามพระมหาการท่านก็บอกว่าไม่รู้ให้คิดเอาเองภิกษุสางไสยฉุกคิดขึ้นมาได้ด้วยสัญชาตญาณการเป็นนักรบเก่าจึงได้เอาเท้าขวาถีบเจ้าคนที่นั่งทับร่างขององค์หญิงอยู่ให้กระเด็นออกไปพอกระเด็นพ้นออกไปร่างนั้นก็หายวับไปภิกษุสางไสยใช้มือกระชากพืชเหล็กเหมือนหนังที่รัดนั้นขาดหลุดออกง่ายๆเมื่อลองกระชากให้กับองค์หญิงอีกองค์หนึ่งข้างๆนั้นก็หลุดออกโดยง่ายด้วยเช่นเดียวกันเมื่อองค์หญิงทั้งสองหลุดพ้นแล้วพื้นที่บริเวณนั้นก็กลายเป็นความเย็นทั้งสองลุกขึ้นนั่งพับเพียบยังเปลือยกายอยู่ตลอดร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและรอยลวกไหม้พองสางไสยภิกขุเห็นดังนั้นจึงอธิษฐานถึงทานที่เคยถวายน้ำและยาอาหารให้มีน้ำทิพย์มารดให้หายปรากฏว่ามีฝนสีชมพูตกลงมารดองค์หญิงทั้งสองนั้นชำระสิ่งสกปรกและบาดแผลหายหมดร่างกายทุกส่วนผ่องใสกลิ่นก็หายสางได้อธิษฐานขอส่วนบุญที่เขาคงทำให้บ้างมีเพียงผืนผ้ายาวสักศอกเท่านั้นกว้างสัก1 กระเบียดซึ่งไม่พอตรงนี้ถือว่าเป็นองค์ความรู้ว่าบุญกุศลที่ญาติอุทิศให้
แม้จะไม่สามารถรับได้ในนรกภูมิแต่ทุกกฎมักจะมีข้อยกเว้นเสมอสำหรับท่านผู้มากด้วยบารมี10ท่านสามารถที่จะช่วยสงเคราะห์ได้โดยช่วยให้สามารถรับผลบุญที่ตกค้างนั้นได้เมื่อภิกษุสังสัยเห็นว่าบุญกุศลที่ญาติอุทิศให้นั้นน้อยมากๆมีเพียงผ้ายาวสัก1 ศอกกว้างสัก1 กระเบียดสำหรับองค์หญิงทั้งสองคงไม่รู้ว่าจะเอาไปห่มอย่างไรเพราะกำลังใจที่ญาติทำบุญอุทิศมาให้นั้นน้อยเหลือเกินภิกษุสังสัยท่านจึงต้องออกแรงด้วยการอธิษฐานจิตใช้บุญของท่านเองถึงทานที่เคยถวายผ้าขอให้มีผ้าก็มีชุดทั้งเสื้อและถุงลอยมาสวมให้เองหญิงหนึ่งเงยหน้าขึ้นมองสังสัยภิกขุเจ้าของสถานที่รู้วาระจิตของหญิงนั้นจึงอนุญาตท่านว่าให้พูดได้ตรงนี้อธิบายความได้ว่าในเมืองนรกนั้นมีกฎที่เข้มมากถ้าท่านผู้ที่เป็นใหญ่ในสถานที่นั้นไม่อนุญาตก็ไม่สามารถจะพูดได้หญิงนั้นกล่าวกับภิกขุสังสัยว่ามาช่วยทำไมจากคำถามนี้หมายความว่าองค์หญิงท่านนี้จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับภิกขุสังสัยมาแล้วในอดีตแต่ในเมื่อในภพชาตินี้ท่านมาเกิดเป็นภิกขุจึงต้องวางตัวอีกแบบหนึ่งแทนคำตอบภิกขุสังสัยสอนให้ว่านะโมสรณคมสมาทานศีลกล่าวกุศลกรรมบทหิริโอตปปะธรรมพรหมวิหารธรรมอริยธรรมแล้วบอกให้กลับขึ้นไปคำว่าให้กลับขึ้นไปหมายความว่าไปให้พ้นจากแดนนรกนี้ซึ่งถึงตรงนี้อธิสมานกายขององค์หญิงทั้งสองนั้นสวยสดงดงามแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องสวยสดงดงามแต่ผลที่ตามมาในขณะนั้นคือเมื่อภิกขุสังสัยบอกให้กลับขึ้นไปก็เฉยยังคงนั่งนิ่งอยู่กับที่ไม่สามารถที่จะออกจากเมืองนรกได้ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเมื่อลงไปเมืองนรกแล้วการจะออกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายภิกขุสังสัยท่านจึงต้องใช้กำลังบุญจากผลทานที่เคยถวายยวดยานและรองเท้าสิ้นคำอธิษฐานจิตก็มีกระทงใบสีตองสดลอยลงมารับสองหญิงนั้นขึ้นไปนั่งพับเพียบประนมมือแค่หน้าอกเมื่อสังสัยภิกขุบอกให้กระทงลอยขึ้นกระทงนั้นลอยขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งก็หยุดออกจากสถานที่นั้นไม่ได้ท่านเจ้าของสถานที่แห่งนั้นจึงกล่าวกับภิกขุสังสัยว่าท่านจะต้องขึ้นตามจึงจะเบิกทางได้ยังจะต้องไปเจอกับอีกหลายด่านถ้าไม่ตามขึ้นไปจะไปไม่ถูกสังสัยภิกขุจึงนึกให้ลอยตามขึ้นมาพอพ้นพื้นดินก็มองเห็นที่อยู่เดิมจึงบอกว่าที่เดิมอยู่นั้นว่าไม่ต้องไปสังสัยภิกขุว่าไปอยู่ข้างบนโน่นอธิบายความให้เข้าใจอย่างนี้ว่าสังสัยภิกขุนั้นท่านใช้บารมีของท่านนำหน้ากระทงนั้นจนหลุดพ้นจากแดนนรกมาได้เมื่อขึ้นมาถึงชั้นดินคือชั้นของมนุษย์กระทงนั้นพาองค์หญิงทั้งสองมาปรากฏยังดินแดนที่เคยอยู่ก่อนเสียชีวิตนั่นหมายความว่าหญิงทั้งสองนั้นคงปรารถนาที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ยังดินแดนที่เคยอยู่มาก่อนเราคงต้องนับถือน้ำใจของสังสัยภิกขุนั้นเมื่อท่านกล่าวว่าไม่ไปให้ไปอยู่ที่ที่ดีกว่านั้นไปข้างบนโน่นเมื่อท่านกล่าวดังนั้นกระทงก็ลอยขึ้นไปพอทะลุถึงพื้นทิพย์ถึงชั้นสวรรค์แล้วก็เจอเข้ากับเทวดาผู้เป็นใหญ่แห่งสถานที่นั้นสิ่งแรกที่เทวดาผู้เป็นใหญ่ชั้นฟ้านี้ได้กระทำคือท่านได้ถีบลุกเทวดาซึ่งเป็นเทวดาขั้นต่ำอยู่ตามต้นไม้แต่แอบตามหลังสังสัยภิกขุขึ้นไปแรงถีบของท่านนั้นทรงพลังมากลุกเทวดานั้นพลัดตกลงไปสถิตอย่างต้นไม้ตามเดิมอธิบายความมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านคงจะมองเห็นภาพกว้างว่าทั้งนรกและสวรรค์นั้นมีกฎที่เข้มงวดมากและเทวดาชั้นต่ำนั้นไม่สามารถจะขึ้นไปยังที่สูงได้การที่ลุกเทวดาแอบตามหลังภิกขุสังสัยขึ้นไปนั้นนับว่าเป็นเรื่องไม่สมควรไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจึงถูกถีบลงมาอย่างไม่ปราณีปราศัยเท่านั้นยังไม่พอเทวดาผู้เป็นใหญ่แห่งชั้นฟ้านั้นหันไปตบหญิงหนึ่งเซไปและตามไปตบหญิงสองล้มลงนอนตะแคงสังสัยภิกขุเห็นดังนั้นจึงเข้าขวางกล่าวว่าไม่ได้
สองนี้ต้นเมตตาเทพเทวานั้นโต้แย้งว่าต้องได้เพราะมันผิดสางไสภิกขุกล่าวว่าหญิงสาวมีผัวไม่เห็นจะผิดอย่างไรเทพโต้เถียงว่ามันผิดกฎมนเทียนบานสางไสภิกขุกล่าวว่ากฎมนเทียนบานนั้นตั้งเอาเองถึงผิดก็ยอมรับผิดและรับผิดมากเกินไปเกินยุติธรรมกระทั่งเห็นว่าเป็นเวรเทพว่าจะต้องให้รับกรรมจนพอใจสางไสภิกขุกล่าวว่าพอใจแล้วสิ่งที่ทำมาแล้วจะกลับทำคืนไม่ได้ควรดูการนี้และการข้างหน้าเมื่อเห็นว่าเทวดาผู้เป็นใหญ่นั้นพูดคุยไม่รู้เรื่องแล้วสางไสภิกขุจึงกลับกลายร่างเป็นนักรบพร้อมกับเตือนเทวดาผู้เป็นใหญ่อย่างชั้นฟ้านั้นว่าถ้าขืนทำลายตัวต้นเมตตานี้อีกเราจะทำบ้างเพื่อป้องกันผลนั้นคำกล่าวของนักรบสางไสนั้นมีพลังด้วยเทพองค์นั้นมีท่าทีที่อ่อนลงจึงบอกให้สองหญิงนั้นลุกขึ้นเสร็จแล้วพาไปหาพ่อและปู่ส่วนเทพองค์นั้นเมื่อสางไสนักรบเข้าไปใกล้กลับร้องไห้เมื่อสางไสนักรบพาสองหญิงนั้นไปถึงวิมานของพ่อและปู่พอไปถึงหญิงทั้งสองนั้นไม่ยอมไหว้ด้วยนางอาจจะมีความขุ่นเคืองใจสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่กระทั่งสางไสนักรบเตือนจึงยอมไหว้แต่ไม่ยอมอยู่ด้วยสางไสนักรบจึงส่งดอกกุหลาบให้คนละดอกบอกว่าทัดหรือถือไปก็ได้ไปอยู่ที่วิมานของเราโน่นเมื่อพวกนั้นเห็นดอกกุหลาบนี้จะรู้และรับรองเจ้าถ้าบุญตัวไม่พอจงอยู่ด้วยบุญของเราเมื่ออยู่แล้วพบเป็นเทพบุตรใดชอบใจรักใคร่ก็ไปอยู่กับเขาได้เราอนุญาตทั้งสองหญิงนี้บัดนี้เป็นเทพธิดาแล้วนางทั้งสองจึงถือดอกกุหลาบเดินไปยังวิมานตามคำบอกกล่าวของนักรบสางไสเมื่อสองหญิงนั้นเดินจากไปแล้วท่านท้าวมัจจุราชก็ปรากฏกายกล่าวกับสางไสภิกขุซึ่งบัดนี้กลายร่างมาเป็นพระแล้วซึ่งหากท่านผู้ชมยังจำได้ในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าพระโพธิสัตว์เตือนระวังนรกขั้นสุดก็จะทราบว่าแท้ที่จริงแล้วท่านท้าวมัจจุราชนี้คือภาคหนึ่งของท่านเมตไตรโพธิสัตว์ท่านท้าวมัจจุราชกล่าวกับภิกขุสางไสว่าเป็นไหมที่จะช่วยเปลื้องจากเวรนี้ต้องมีกำลังมากมหาศาลหลายอย่างจึงพอช่วยได้ถ้ามีไม่ครบแล้วช่วยไม่สำเร็จระหว่างที่ท่านภิกขุสางไสกลับลงมานั้นท่านท้าวมัจจุราชท่านลงมาด้วยทั้งสองท่านได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งที่เป็นหน้าหนึ่งที่สำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ชาติไทยสางไสนักรบนั้นคือใครมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างไรและองค์หญิงทั้งสองผิดกฎมนเทียนบานข้อไหนจึงต้องไปใช้กรรมในเมืองนรกเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาถ่ายทอดนี้เพื่อให้ลูกหลานไทยได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่ประวัติศาสตร์ไม่อาจจะบันทึกได้เพราะเกินกำลังความสามารถของคนทั่วไปเรื่องราวของพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งและพระพุทธศาสนาจะสืบต่อมั่นคงดำรงอยู่ได้ก็ด้วยความเป็นเอกราชของชาติไทยเท่านั้นติดตามต่อได้ในตอนต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แซงที่มอบให้เป็นกำลังใจขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ